จ้าวันนี้ก็อยู่กับช่องกินอยู่สบายสไตล์น้องปินนะจ้าวันนี้น้องปินจะมาออกกำลังกายในการเล่นนะฮูลาฮูปนะจ้าวันนี้น้องปินมาสบายนะจ้าเสียงว่าค่อยดีก็มาออกกำลังกายสักหน่อยเพื่อจะหายนะจ้ามาดูกันเลยจ้าตอนนี้ปินจะไปถ่ายอินตอนจ้าปินกับไปน้องปินก็จะไปถ่ายเกี่ยวกับการเล่นกับหมาเลยจ้าน้องปินชอบหมาชอบแมวนะจ้า ยังตัวนี้ชื่อว่าแบมบี้นะจ๊ะแบมบี้สวัสดีเนาะสวัสดีจ้าหนูเป็นน้องของปิปินนะเจ้าหนูฮักเจ้าของคนนี้มากๆเลยเจ้าขอบคุณเจ้าติดตามนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะเจ้าบ๊ายบายกับตัวนี้ก็ชื่อแบมบี้นะจ๊ะตัวต่อไปชื่อเป๊ะเป๋นะจ๊ะ บ๊ายบายครับผมชื่อเป๊ะเป๋นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย